สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับแผนไทยวาไรตี้รายการสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของสมุนไพรพื้นบ้านชนิดหนึ่งนะครับที่พบเห็นได้โดยทั่วไปนี่ก็คือผักกัดน้ำนะครับหรือว่าในบางท้องถิ่นในบางพื้นที่ก็จะเรียกว่าหญ้าเอ็นยืดนะครับผักกัดน้ำหรือว่าหญ้าเอ็นยืดเนี่ยนะครับเป็นไม้ล้มลุกที่มีขนาดเล็กนะครับชอบขึ้นตามที่ชื้นแฉะโดยทั่วไปจะพบได้ในหลายประเทศนะครับเรียกว่าทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นทวีปเอเชียยุโรปอเมริกานะครับผักกาดน้ำนะครับเวลาถ้าหากว่าเป็นต้นที่ยังอ่อนอยู่เช่นตรงนี้นะครับต้นที่ยังอ่อนอยู่เนี่ยยังไม่ได้แก่เท่าไหร่นะครับก็สามารถนำมาใช้เป็นผักสดจิ้มน้ำพริกทานได้นะครับมีสรรพคุณทางยาหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับโดยตัวผักกัดน้ำเองเนี่ยนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนนะครับมีวิตามิน B วิตามิน C และก็มีโอสถสารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายชนิดด้วยกันนะครับรวมถึงเวลาเรานำมาใช้เนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้เป็นยาระบายอ่อนๆได้นะครับโดยถ้าเราใช้ดอกอ่อนนะครับดอกอ่อนและใบอ่อนๆเนี่ยเราก็จะใช้นำมาเป็นยาระบายนะครับแต่ว่าดอกที่เห็นในตอนนี้นะครับอันนี้สภาพก็คือไม่อ่อนแล้วนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเหมาะสำหรับการนำไปก็คือให้เขาเติบโตเต็มที่สมบูรณ์นะครับก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการขยายพันธุ์ต่อได้นะครับอย่างเช่นนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่แก่เต็มที่แล้วก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะครับในเมล็ดเล็กๆเหล่านี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้แล้วก็ไปโปรยตามที่ต่างๆนะครับเขาก็ขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับก็สามารถที่จะเพาะปลูกก็ได้นะครับดูแลก็ง่ายนะครับก็มีประโยชน์ที่หลากหลายด้วยใช้เป็นเครื่องเคียงในการทานจิ้มกับน้ำพริกนะครับแล้วก็ใช้เป็นยารักษาโรคไปในเวลาเดียวกันนะครับทีนี้นะครับผักกาดน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ในการรักษาโรคได้หลายอย่างนะครับเอาบอกว่าตามที่มีการบันทึกมามากกว่า1,000 ปีแล้วเนี่ยนะครับก็ในประเทศเยอรมันเองเนี่ยนะครับก็ใช้ตัวผักกาดน้ำเนี่ยนะครับในการรักษาอาการไอและก็หลอดลมอักเสบนะครับรวมถึงใช้ในการรักษาโรคผิวหนังอักเสบด้วยนะครับเมื่อมันมีการใช้มาเป็นเวลานานมันจึงมีการพิสูจน์นะครับโดยการที่มนุษย์ได้ใช้ติดต่อเนื่องกันมาเนี่ยแหละเป็นภูมิปัญญาที่ถ่ายทอดส่งต่อกันมานะครับจึงถือว่าผักกาดน้ำหรือว่าหญ้าเอ็นยืดเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีความปลอดภัยสูงชนิดหนึ่งนะครับผักกาดน้ำนะครับถ้าตามความรู้ของศาสตร์แพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็ความรู้ของหมอพื้นบ้านนะครับในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้เพื่อที่จะเป็นยาแก้นิ่วนะครับหรือว่าแก้ช้ำรั่วหรือว่าทางเดินปัสสาวะอักเสบนะครับหรือบางท่านที่มีอาการปัสสาวะกระปริบกระปร้อยเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้ผักกาดน้ำเนี่ยเอาไปช่วยบรรเทาอาการต่างๆเหล่านั้นได้นะครับคือวิธีการใช้นะครับที่เขานำไปใช้ในการทานเป็นยาแก้นิ่วแก้ช้ำรั่วหรือว่าทางเดินปัสสาวะอักเสบเนี่ยก็จะใช้ทั้งต้นเนี่ยนะครับก็คือถอนมาทั้งต้นทั้งใบเนี่ยนะครับถอนมาแล้วก็ล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็ต่อจากนั้นก็นำไปต้มแล้วก็ดื่มน้ำนะครับที่ได้จากการต้มนั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นองค์ความรู้นะครับของแพทย์แผนไทยแล้วก็หมอพื้นบ้านที่ใช้ต่อเนื่องกันมาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานนะครับทีนี้นะครับในการศึกษาในทางเภสัชวิทยานะครับก็จะพบว่าผักกาดน้ำเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ขับปัสสาวะนะครับแล้วก็ละลายก้อนนิ่วในไตแล้วก็ลดความดันโลหิตด้วยนะครับจากหลักฐานที่ได้มีการศึกษากันไว้นะครับจากการศึกษาวิจัยการศึกษาทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะครับจึงเป็นข้อสนับสนุนของการใช้โดยหมอพื้นบ้านนะครับหรือว่าแพทย์แผนไทยนะครับที่เขานำไปใช้ในการรักษาอาการแก้นิ่วนะครับหรือว่าแก้ช้ำรั่วทางเดินปัสสาวะอักเสบที่มีมาอย่างยาวนานนะครับจึงถือว่าเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับไปหญ้าผักกาดน้ำหรือว่าหญ้าเอ็นยืดเนี่ยสาเหตุที่เขาเรียกว่าหญ้าเอ็นยืดนะครับตามการตั้งชื่อในสมัยโบราณเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเราตั้งชื่อเพราะว่ามันจะสื่อถึงสรรพคุณด้วยนะครับคำว่าหญ้าเอ็นยืดก็คือ
เวลาเรานำไปใช้นะครับหญ้าเอ็นยืดเอ็นก็คือบรรดาข้อต่อนะครับก็คือนำไปใช้ในการรักษาการอักเสบของเอ็นและก็กล้ามเนื้อนะครับอาการปวดตึงที่คอหลังการหกล้มฟกช้ำนะครับข้อเท้าแพลงอะไรต่างๆนะครับในล้านนานะครับในสมัยอดีตนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาตัวหญ้าเอ็นยืดเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับจะนำไปใช้กับเข้าลูกประคบนะครับก็จะใช้ร่วมกับไพรและก็ขมิ้นนะฮะใช้แก้อาการอักเสบของเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาของชื่อว่าหญ้าเอ็นยืดก็คือจากเอ็นที่มันตึงอยู่เนี่ยก็ทำให้มันยืดมันผ่อนคลายนะครับมันก็รักษาอาการพวกปวดบวมอักเสบของเอ็นและกล้ามเนื้อต่างๆนั่นเองจึงเป็นที่มาของชื่อนะครับที่ใช้ในนามว่าหญ้าเอ็นยืดนะครับทีนี้นะครับจากการที่มีการใช้หญ้าเอ็นยืดพวกนี้นะครับในหลายๆประเทศเนี่ยจึงทำให้เราได้เห็นว่านะครับผักกาดน้ำหรือว่าหญ้าเอ็นยืดนะครับมันมีประสิทธิภาพในการรักษาและก็ลดอาการอักเสบหรือว่าลดอาการบวมนะครับดังนั้นนะครับจึงเป็นสมุนไพรที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราควรที่จะหามาปลูกไว้ใช้ในบ้านเรานะครับนะในเวลายามคับขันต่างๆนะครับเราก็สามารถนำมาใช้งานได้นั่นเองนะครับก่อนจบคลิปในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทีมงานผู้ทำคลิปนะครับและจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ